สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ผมอยากชวนทุกท่านมาพิจารณาเรื่องที่ลึกซึ้งแต่ใกล้ตัวที่สุดนั่นคือเรื่องของตัวเราเรียกสิ่งนี้ว่าฉันคิดฉันรู้สึกฉันสำเร็จฉันล้มเหลวฉันดีฉันไม่ดีแต่เคยสังเกตไหมครับว่าฉันคนเมื่อ10 ปีก่อนไม่เหมือนฉันวันนี้เลยร่างกายเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนความเชื่อเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนแม้กระทั่งสิ่งที่เคยชอบมากวันนี้อาจเฉยสิ่งที่เคยโกรธมากวันนี้อาจยิ้มได้ตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงชี้ให้เห็นความจริงข้อหนึ่งว่าทุกสิ่งไม่เที่ยงเป็นอนิจจังและไม่ใช่แค่สิ่งภายนอกที่ไม่เที่ยงแม้แต่สิ่งที่เราเรียกว่าตัวตนก็ไม่เที่ยงเช่นกันในพระพุทธศาสนาเรียกสิ่งนี้ว่าอนัตตาคือความไม่มีตัวตนถาวรที่ควบคุมได้จริงลองพิจารณาง่ายๆครับเวลาคุณโกรธคุณสั่งตัวเองไม่ให้โกรธได้ทันทีไหมครับเวลาคุณเสียใจคุณบอกตัวเองให้หยุดเสียใจเดี๋ยวนั้นได้ไหมครับถ้าตัวตนเป็นของเราแท้จริงเราน่าจะสั่งได้ทั้งหมดแต่ความจริงคือความคิดเกิดขึ้นเองอารมณ์เกิดขึ้นเองแล้วก็ดับไปเองเหมือนเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้าปัญหาของมนุษย์ไม่ได้อยู่ที่ความเปลี่ยนแปลงครับแต่อยู่ที่เรายึดสิ่งที่เปลี่ยนเป็นเรายึดภาพลักษณ์ว่าฉันต้องเก่งพอวันหนึ่งทำผิดพลาดใจก็ทุกข์เรายึดว่าฉันต้องสำเร็จแบบนี้พอชีวิตไม่เป็นไปตามแผนใจก็แตกสลายเรายึดว่าเขาต้องรักฉันตลอดไปพอความสัมพันธ์เปลี่ยนใจก็เจ็บปวดถ้าเราเข้าใจว่าทุกอย่างรวมถึงตัวตนของเราก็เป็นกระแสของเหตุปัจจัยไม่ใช่สิ่งแข็งทื่อถาวรเราจะเบาลงทันทีลองนึกถึงต้นไม้ครับต้นไม้ไม่ได้ยึดติดว่าฉันต้องมีใบแบบเดิมตลอดปีฤดูร้อนใบก็ร่วงฤดูฝนใบก็ผลิเพราะมันไม่ต่อต้านความเปลี่ยนแปลงมันจึงเติบโตได้มนุษย์เราก็เช่นกันถ้าเราปล่อยวางความเป็นฉันแบบเดิมเราจะเปิดพื้นที่ให้การเติบโตใหม่เกิดขึ้นยกตัวอย่างง่ายๆครับมีชายคนหนึ่งเคยล้มเหลวทางธุรกิจเขาทุกข์มากเพราะยึดว่าฉันคือคนสำเร็จเมื่อความสำเร็จหายไปเขารู้สึกเหมือนตัวตนพังทลายแต่เมื่อเขาเริ่มฝึกสติเห็นว่าความสำเร็จก็เป็นสภาวะหนึ่งความล้มเหลวก็เป็นสภาวะหนึ่งไม่มีอะไรเป็นตัวเขาถาวรเขาเริ่มถามตัวเองใหม่ว่าตอนนี้มีเหตุปัจจัยอะไรให้เรียนรู้แทนที่จะถามว่าทำไมชีวิตฉันถึงเป็นแบบนี้จากความทุกข์กลายเป็นการเรียนรู้จากการยึดติดกลายเป็นการพัฒนานี่คือพลังของการเห็นอนิจจังและอนัตตาเมื่อเราไม่ยึดติดตัวตนเราจะกล้ายอมรับคำวิจารณ์กล้าปรับปรุงกล้าขอโทษกล้าเริ่มใหม่เพราะเราไม่ได้ปกป้องอัตตาตลอดเวลาการปฏิบัติเพื่อเห็นความจริงนี้ไม่ได้ซับซ้อนครับเริ่มจากการมีสติในชีวิตประจำวันเวลาความคิดเกิดขึ้นลองบอกตัวเองเบาๆว่านี่คือความคิดเวลาความโกรธเกิดขึ้นบอกว่านี่คือความโกรธไม่ต้องพูดว่าฉันโกรธแค่เห็นว่าโกรธกำลังเกิดแล้วมันก็ดับทำแบบนี้บ่อยๆเราจะเริ่มแยกออกได้ว่ามีสภาวะเกิดขึ้นแต่ไม่มีตัวตนถาวรอยู่เบื้องหลังเมื่อเห็นชัดขึ้นความกลัวการเปลี่ยนแปลงจะลดลงเพราะเราจะรู้ว่าชีวิตคือกระแสที่ไหลไปไม่ใช่ก้อนหินที่ต้องตั้งมั่นเหมือนเดิมตลอดกาลลองถามตัวเองคืนนี้ว่าถ้าเราไม่ต้องปกป้องภาพฉันแบบเดิมเราจะกล้าทำอะไรใหม่บ้างถ้าเราไม่ต้องยึดว่านี่คือฉันเราจะให้อภัยตัวเองได้ไหมเราจะเปิดใจรับการเปลี่ยนแปลงได้ไหมการปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการไม่พยายามแต่หมายถึงการพยายามโดยไม่ยึดติดผลลัพธ์ว่าเป็นตัวเราทำดีที่สุดเรียนรู้เต็มที่แต่ไม่แบกมันไว้เป็นตัวตนเมื่อเข้าใจเช่นนี้
ชีวิตจะเบาใจจะโปร่งและความเปลี่ยนแปลงจะไม่ใช่ศัตรูแต่เป็นครูวันนี้ผมอยากเชิญชวนทุกท่านลองฝึกสังเกตตัวตนที่เปลี่ยนแปลงในแต่ละวันเห็นมันเกิดเห็นมันดับแล้ววันหนึ่งเราจะค้นพบว่าสิ่งที่เราพยายามปกป้องมาตลอดไม่เคยเป็นของเราจริงๆเมื่อปล่อยได้อิสระจะเกิดขึ้นเองและนั่นคือก้าวแรกสู่ความพ้นทุกข์อย่างแท้จริงขอให้ทุกท่านมีความกล้าที่จะเปิดใจรับความเปลี่ยนแปลงและมีปัญญาที่จะปล่อยวางความเป็นเราอย่างอ่อนโยนขอทุกท่านเจริญในธรรมครับสาธุ